ร้องไปแจ๊บเลยแจ๊บ ร้องร้อง แจ๊บแจ๊บจับจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจ๊บจับจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจ๊บแจ๊บจับจึงไปหน้าไปจ๊ะอุ้ยโทษนะคะไอ้คลื่นมันค่อนข้างแรงนิดนึงโทษทีจะตกเรือแล้วช่วยด้วยเอ๊ะโทษนะคะโอ๊ยแป๊บนึงนะคะข้างหลังน้ำ เรือโค้งมากเลยค่ะ น้ำมันค่อนข้างวนนะ ขึ้นเยอะ น้ำมันค่อนข้างวนนิดนึงนะคะแถวนี้ ระวังหม้อระวังหม้อ สักครู่นะคะน้ำมันค่อนข้างวนได้ค่ะเอาลูกค้าใครเอาริมคลองนี้ใครจะซื้อบ้างคะวันนี้นะคะวันนี้ ขายอะไรจ๊ะ ขายก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าเตี๋ยว ก๋วย เรือ เตี๋ยว จ้า เรือทำยังไงอะจ๊ะ ง่ายมากเลยจ้าอยากซื้อไหมจ้าเอาไปจ้าเดี๋ยวทำให้กิน มาขายให้ทำเองใช่ไหมจ๊ะ ค่ะจะเอาทั้งกล่องหรือจะให้ทำให้ดูก่อนแรง ไหนลองแม่ค้าลองทำให้ดูได้ไหมจ๊ะ เอาได้คือแรงจากข้างหลังอะข้างหน้าไม่แรงอะคะ อ้าวตายแล้ว โอ๊ยแรงเกิน อันนี้แม่น้ำที่ไหนเอ่ย อยู่เหมือนไม่ได้ลอยในแม่น้ำเหมือนลอยอยู่ในทะเลอะตอนเนี้ยความรู้สึกอะใช่ค่ะหัวเราต้องถือเรือเพื่อทำไปด้วยเนี่ยเพื่อความง่ายโอเคเริ่ม ดูหน้ากัน โอเค เราถือก๋วยเตี๋ยว เราต้องอยู่ในเรือแล้วก็ทำก๋วยเตี๋ยว เรา เรือ ต้องก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องทำในเรือสิ อ๋อ จริงๆอะมันทำง่ายมากไงใช้มือเดียวทำก็ได้เซ็นแล้วปล่อยปล่อยดูดิให้พอดีว่าฉันนั่งอยู่ข้างในกลัวแดดร้อน โอเค นั่งอยู่ในตู้เนาะ บนบกแล้วใครจะกินรีบสั่งเลยนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวจะไป ก๋วยเตี๋ยวเรือ4 ชามจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ข้างหลังรอกินอยู่ลูกค้าบนบก ชามเดียวก็เหนื่อยแล้วตอนนี้นะรอก่อนแป๊บนึงนะ มาดูดิจ้ะนี่จ้าตัวขอค่ะวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ก็คือเป็นน้ำใช่ไหมแบบน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเวอร์เซงก๋วยเตี๋ยวเรือวุ้นเส้นลำบากกันนะคะอยู่ในเรือไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นแม่ค้ามาใช้อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมคะอุ้ย ใส่ตับด้วยนะ เรื่องมากจริงๆ แม่ครัวบอกมีคนบอกว่า ใส่ตับด้วยนะ เรื่องเยอะนะ มีเรือสวนมาค่ะ ว้ายขึ้นอุ้ยน้ำมันร้อนหน้าติดอยู่ในคลื่น แปลก เฮ้ยมันมาดิเรือมันผ่านเมื่อกี้อะคลื่นแรงไปนิดนึงหน้าติดอยู่ที่หน้าต่าง ๆ เรือเราเล็กไปไหมอะพี่บุ๋มหรือไงดีจริงเราต้องเปลี่ยนไซส์เรือแล้ว ขึ้นบกมาก่อนไหมเจ๊ ไม่ได้เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือไง อ๋อโอเคอ่ะลงเรือต่อไปพายไปนะ เราลวกอยู่ตรงท้ายเรือนะคะต้องอยู่อย่างนี้1 ชั่วโมง โอเค วันนี้เราจะขายอันนี้เป็นอย่างสุดท้ายที่เราจะพรีเซนต์ให้ดูเนาะแล้วรบกวนอยู่จนจบไลฟ์นะคะ อยู่ในเรือ นี่มันได้ไหมเนี่ยได้แล้ว ได้แล้วอุ้ยเป็นวุ้นเส้น เสร็จแล้ว เจ๊เป็นวุ้นเส้นเหรอ นี่ได้เลยใช่ไหมเอาลูกชิ้นไหมคะอุ้ย รสมาก น้ำแบบปิดเดียว ตะกร้าพอไหมคะ ไม่เอาเหรอเอาเหรอเดี๋ยวที่ใส่วุ้นเส้นใส่ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยทานเอง แม่ค้ากำลังทำก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่นะจ๊ะ เอาไอ้นี่พี่ผมระวังปูพี่จุ๋ม แล้วรู้ยังว่าทำไมหนูไม่กินอย่างอื่นตอนรู้รอกินก๋วยเตี๋ยวเรือ พุกกระโพดกินหอมเวอร์กินหอมจากดูนะจากพ่อพี่ผมนะ เฮ้ย กินหอมจากพ่อพี่ผม4 คนมาก เพื่อการเห็นภาพแม่ค้า นี่นะคะเดี๋ยวแม่ค้าขอคนในนี้ก่อน คุณบอกส่งจานมาแล้วหิว สักครู่นะคะนี่นะคะ ซึ่งอร่อยมากเลยเอามาจากไหนอ่ะ อุ้ยอู้ หนูเคย น้ำคือใช่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือขอถ้วยนะขอถ้วยคุณแม่ดูนะ มันไม่เห็นสีอ่ะ ไม่มีแล้ว เอาถ้วยใหญ่อะเอางั้นก็ได้มา น้อยไปปะ เอาถ้วยนั้นก็ได้เอาให้เขาเคี้ยวให้ตัวเองได้ไหมสียังไม่เห็นสี เฮ้ย คือหนูทำเก่งมากหนูไม่อยากจะพูด ขนาดอยู่ในเรือยังทำได้อ่ะหนูโผล่บนมาบนหน้าต่างแล้วน่ะ อุ้ยว้าวรวมกันเลยได้ไหมรวมเลยได้ไหมเป็นเล็กขับค่ะโอ้สีคือก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วกินเฮ้ยเราไม่จับเรือเลยเหรอจับอยู่เอาเหรอจับอยู่ปะเนี่ยจับอยู่พี่
จับให้อยู่ กลิ่นดีกลิ่นแบบ พี่ก็ว่าไม่เอาของอ่ะคือเห็นมัน เดี๋ยวไว้เหรอ เอาใส่ผักหน่อยใส่ผักหน่อยตับกับผักหน่อยไหม รอสักครู่นะจ๊ะเอาแม่ค้าทำไมไม่เตรียมร้านมาเลย ผักบุ้งยังไม่หั่นเลย เอาไปลวกเซฟไป โอ้ย เราต้องถือไว้ถือ หนูเปลี่ยนหลังเรือก่อนปีนหลัง ถือถือ ร้อนมา เดี๋ยวฉันจับเรือเธอมา เอาหันกล้องมาเอาว่าไม่ต้องเอานี่ เอามาแล้ว เอาหันกล้องแล้วมาผักกาดตามมาปลุกเลยก๋วยเตี๋ยวเรามันวางฝั่งเราที่บอก เอ้ยเดี๋ยวไม่ใส่ตะเกียบเอาที่ลวกอะเจ๊โอ้ยแม่ครัว ลูกชิ้นมาลูกชิ้นเลยลูกชิ้นลวกแล้วนั้นลูกชิ้นเอาตับมาตับเร็วเรือจะล่มแล้วเอา เอากัดถือนี่ถือก่อนเอาไฟคุณอยู่บนบก ระวังหม้อไม่ค่อยดี พอจับหม้อไว้ไป ก๋วยเตี๋ยวเรือวุ่นวายมากนะคะวันนี้ จับไปนะ ตับก็จะเอาผักก็จะเอาผักก็ไม่หั่น เอาลูกจับเรือให้หนูพายเรือให้กัดจะเป็นนางขึ้นมาค่ะมีเรือผ่านเมื่อกี้เอาถ้วยมันวางไว้ก่อนถือถ้วยมันไว้ด้วยไม่ใช่เอาไว้ถืออย่างนี้ไว้ถือไว้ไปชิ้นได้แล้วเราอยู่แม่น้ำใส่ แต่มาเดี๋ยวจำจึกน้ำนิ่งไหล เอานั่นมาไปเอาจุ่มไม่ต้องเอาจับหม้อไปข้างนึงแล้วถือไว้เอา ร้องเพลงอ่ะพี่ปู ไปมา มาเจ้าจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจ้วอ้าวแจ้วมาเจ้าจำจึกน้ำนิ่ง ใช่แล้วอันนี้ใช่เลย คนแจ้วแจ้วเรือมาซื้อก๋วยเตี๋ยวแจ้วเรือมาซื้อก๋วยเตี๋ยวขอเชิญน้องตึ๊ดออกมาช่วยแจ้วมีน้องตึ๊ด ตับอยู่ไหนอะตับเอาตับหายพี่ภูมิ ตับอยู่ในนั้นแหละ มันหายไปในน้ำป่ะนะไม่มี เอ้าทำไมเราไม่ได้มาเล่นๆนะคะเรามีหม้อก๋วยเตี๋ยวมาเลยนะคะใช่ ตับหายตับไม่มี ก็แม่ค้าหกกระเพิงขนาดนั้นคลื่นซัดตับหายไปหมดเลย พี่จุ๋มเห็นตับไหมตับหายไปหมดเลย เห็นเข้าไปแล้วหรือเปล่าในผักนั่นน่ะไม่แล้วแบบขอแอบไปยื่นให้เพื่อนๆเห็นในใกล้ๆหน่อยว่าแบบ จ่ายแล้วคุณจ่ายเงินก่อนนะคะ คือแบบ นี่ คือมันใช่อะมันคือสิ่งของแบบมันกลับมาแล้ว ไม่ใช่ตับก็อยู่ตับอยู่นี่แล้วเท โอ้ย โอ้เอาต่อเรือ อุ้ย ได้ไหมเนี่ย คือมันสีคือมันก๋วยเตี๋ยวเรือชัด ยังน่ากินมาก ๆ ค่ะ เข้มข้นมากนะคุณต้องชิมค่ะ จริงๆอะมันทำง่ายนะแต่เราลำบากมากเลยจริงๆแล้วอะ จริงๆของเขาง่าย ทำ มาก ไม่ได้ยากขนาดนั้นเราจริงๆแล้วอะ ขนาดเรานั่งเรืออยู่เรายังทำได้เลย เราลองชิมมา ไหนลองขึ้นจากเรือมาชิมไหม ไม่ เอาเหรอต้องชิมในเรืออีกเหร เขา อ อุตส่าห์ทำมาโอ๊ยขึ้นมามันขึ้นมาแล้วพี่ผมเอาเร็วอะกัด อุ้ยอย่าพึ่งจ้า ใจ กากหมูเจียวกากหมูเจียว ทีเด็ดมันอยู่นี่จ้ะ กากหมูเจียวกับกระเทียม นี่ไง ติดกันเป็นวันๆเลยนะ ก็นี่ไง ใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ โอ้โห เจ๊ อะไรเหรอ เอ้ย ไงก๋วยเตี๋ยวมากเลย อันนี้เป็นอะไร เออ นี่นะแล้วโรยกระเทียมจ้าพี่พีเป็นอะไรอะ โดนขึ้นเรืออยู่บนโป๊ะเรือขึ้นแรง อุ้ยอันนี้ใช่ ยังไงอะเจ๊ อันนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดสูงนิดนึงครับบนหล่อนิดนึง กินกันจนดูเลยอะแล้วแบบซับไปแล้ว เอาจริงนะ เหงื่อแตก เอาจริงนะ ขออนุญาตลงเรือแป๊บนึงลงเรือไปเดี๋ยวจอดเรือไว้ก่อน มันได้หอมๆด้วยใส่ผักโรย อ่ะ ผักโรยใส่ผักโรยได้หอม ลูกค้าคนไหนอยากกินเป็นไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวโบก มันมีแบบ ลูก